บ้างตอนฝึกงานเขียนยังไงพูดยังไงปรับตัวยังไงตลอดการฝึกงานทั้งหมด6 เดือนไม่เก่งสักทีเราถึงปรับตัวไม่ได้แล้วมันแค่ไม่มีใครเข้าใจเราเฉยๆว่าโบเนี่ยได้มีโอกาสไปฝึกงานโรงแรมค่ะที่ประเทศจีนนะปาร์คไฮแอทถางโจวเป็นระยะเวลา6 เดือนวันนี้เนี่ยโบจะมาเล่าให้ฟังว่าโบเจอปัญหาอะไรบ้างตอนที่โบไปฝึกงานโบแก้ปัญหามันยังไงแล้วก็โบปรับตัวกับมันยังไงนะคะเจออะไรบ้างตอนฝึกงานปัญหาใหญ่ๆเลยเหมือนเดิมที่โบมักจะพูดบ่อยๆก็คือภาษาเรื่องของภาษาเนี่ยก่อนไปโบสอบ SSK ระดับ 4 ก่อนแล้วก็ท่องคำศัพท์ SSK ระดับ 5 ไว้เรียบร้อยเพราะว่าโบมีเวลาไม่ทันจริงๆค่ะสำหรับการที่จะสอบ SSK 5คือตัวโบเองเนี่ยเรียนภาษาจีนตอนม.ปลาย3 ปีใช่ไหมแล้วก็สอบ SSK ระดับ 3 ผ่านพอมามหาลัยเนี่ยก็ได้มาเรียนสาขาการท่องเที่ยวแล้วก็การบริการจะมีการโรงแรมการท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้ค่ะสุดท้ายก็ได้รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆก็คือภาษาจีนโบเรียนการโรงแรมมาแล้วจะทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยได้ไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนั่นก็คือการฝึกงานโรงแรมที่ประเทศจีนแล้วพอไปถึงที่จีนเนี่ยปัญหาที่โบเจอก็คือภาษา SSK ระดับ 4 ที่ตัวเองมีและคำศัพท์ SSK ระดับ 5 ที่ตัวเองได้สั่งสมไว้มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะทุกคนคือบอกก่อนเลยว่าการทำงานเนี่ยมันต้องเป็นศัพท์เฉพาะของสายงานนั้นๆถูกปะคือถ้าสมมติเราทำหมอเราก็ต้องรู้ศัพท์หมออันนี้โบทำโรงแรมเราก็ต้องรู้ศัพท์โรงแรมแต่ว่าใน SSK 4-5 คำศัพท์ที่มันเป็นคำศัพท์เฉพาะกับโรงแรมมันก็ไม่ได้มีเยอะหรือว่ามันอาจจะไม่มีเลยก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เราไม่สามารถสื่อสารในเรื่องของการทำงานได้การใช้ชีวิตประจำวันก็ได้แบบสั่งข้าวแต่พอเรามาเจอคนจีนจริงๆก็ฟังไม่ทันทุกคนทีนี้ระดับภาษาจีนที่เรามีอ่ะพอมาถึงวันที่จะต้องทำงานจริงๆแล้วก็เท่ากับ0แล้วคนส่วนใหญ่นะคะก็เห็นว่าโบเป็นคนต่างชาติใช่ปะพอเราฟังจีนไม่ออกโอเคมาจะฟังอิงออกก็ได้ฟาดอิงมาเลยจ้าซึ่งอิงโบเนี่ยก็ไม่ได้เก่งเลยนะตอนนั้นโบยังไม่ได้ทำงานกับโรงแรมจริงๆด้วยซ้ำโบยังไม่ได้เจอคนต่างชาติโบแค่เรียนการท่องเที่ยวและการบริการการโรงแรมก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะคะโบว่าแค่เรียนมหาลัยไปวันๆและภาษาจีนก็คือเรียนเองต่อยอดจากม.ปลายก็คือ SSK ระดับ 3 นั่นแหละสุดท้ายการแก้ปัญหาก็คือเราต้องกลับไปฝึกอย่างหนักค่ะทุกคนการฝึกของโบเนี่ยก็คือการรับจำแล้วก็นำมาใช้ตอนที่เราไปฝึกงานใช่ไหมในทุกๆวันเราก็จะเห็นเขาเนี่ยคุยกับลูกค้าซ้ำๆเดิมๆในทุกๆวันเพราะว่าการทำงานเนี่ยมันก็จะเป็นระดับเขาเรียกว่าอะไรมันจะเป็นระบบของมันไปถูกป่ะอย่างเช่นแบบว่าเช็คอินใช่ไหมคะเช็คเอาท์ใช่ไหมคะประมาณนี้เลยถามสารทุกสุขดิบลูกค้าอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้กว้างมากอันนี้คือข้อดีเนาะเพราะฉะนั้นการที่เราได้ฟังในทุกๆวันเนี่ยเราก็เก็บเอามาใช้โบก็จะมีสมุดเล็กๆเล่มหนึ่งไว้ในกระเป๋าใช่ป่ะแล้วพอเขาพูดอะไรโบก็เขียนเป็นตัวภาษาไทยนั่นแหละแล้วพอกลับห้องไปเราก็ไปเสิร์ชหาว่ามันเขียนยังไงพูดยังไงในกันแน่ชัดๆอะไรเงี้ยทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆจนเดือนที่2เดือนที่3เราก็เริ่มพูดได้เก่งขึ้นนะคะมันก็มีแบบว่าตอนที่โบใช้คำผิดอย่างเช่นจะเป็นสิงก็คือแบบเชิญทางนี้ค่ะตอนแรกๆโบใช้แบบสิงจะเบียนสิงจะเบียนแบบว่าเป็นอาทิตย์อะหลายๆอาทิตย์เลยทุกคนมันก็ไม่มีใครมาบอกเห็นปะมันไม่มีใครมาแก้ไขให้เราเลยทุกคนเพราะว่าคนอื่นๆเนี่ยเขาก็มีงานของตัวเองคนจีนคือเขาก็ฟังเข้าใจแหละแต่ว่าเราก็อยากจะพูดให้มันถูกต้องทีนี้เราก็ต้องคอยสังเกตคนอื่นคอยฟังแล้วก็เอามาใช้เราถึงจะรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วมันพูดว่าจะเป็นฉิงนั่นก็คือสิ่งที่ถูกต้องนั่นเองแบบนี้แหละค่ะก็คือเราก็จะได้พัฒนาภาษาจีนของตัวเองไปเรื่อยๆนี่ก็คือการแก้ปัญหาของโบนั่นเองต่อไปปรับตัวยังไงตลอดการฝึกงานทั้งหมด6 เดือนช่วงปรับตัวเนี่ยก็แอบแย่เหมือนกันนะทุกคนช่วงเดือนแรกๆอะคือมันมีแบบคิดถึงบ้านมันมีแบบคิดถึงเพื่อนแล้วก็มันเหมือนมันช็อกไปเลยอะเพราะว่าเราต้องพูดภาษาอีกภาษาหนึ่งในเรื่องของการใช้ชีวิตเพื่อนก็ไม่มีแล้วก็ยังไม่ชินกับอะไรหลายๆอย่างไปถึงก็หนักมากๆอะไรเงี้ยภาษาจีนที่เราคิดว่าเราปูมาดีแล้วโบบอกเลยนะไม่ใช่ว่าโบไม่เตรียมตัวอะไรนะคะทุกคนโบแบบหาคำศัพท์ที่โบคิดว่าจะต้องได้ใช้อะนั่งเขียนนั่งจดนั่งทำอะไรเงี้ยก่อนที่จะมาเตรียมตัวมาก่อนเพราะว่าโบก็ตื่นเต้นมากเหมือนกันเราจะต้องมาอีกประเทศหนึ่งแล้วก็มาฝึกงานมาทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนเป็นครั้งแรกเราก็คิดว่าเราเตรียมตัวมาดีแล้วเราสอบภาษาจีนก่อนเราท่องคำศัพท์ SSK ระดับ 5 ที่เราคิดว่าเนี่ยมันจะช่วยได้แล้วแหละเพราะตอนนั้นมีถึง6
ถูกปะเราจะมาท่อง6เลยมันก็ไม่ไหวเวลาไม่พอ แต่กลายเป็นว่าสิ่งที่เราคิดไว้กับสิ่งจริงๆอะที่เรามาเจออะมันไม่ใช่แบบที่เราคิด มันก็เลยช็อกกับอะไรหลายๆอย่างกว่าจะปรับตัวได้ก็เดือนที่2เดือนที่3ค่ะทุกคนแล้วก็แอบเจอหัวหน้าดุแล้วมันก็กดดันตัวเองแล้วมันก็เสียใจแล้วมันก็มาโทษตัวเองว่าทำไมเราถึงไม่เก่งสักทีเราถึงปรับตัวไม่ได้เราถึงไม่เตรียมตัวมามากกว่านี้ทั้งที่ไม่ใช่ว่าเราไม่ทำอะไรเลยเราก็ไปสอบ SSK ระดับ4ท่องคำศัพท์ SSK ระดับ5แต่กลายเป็นว่าตอนนั้นเราก็โทษตัวเองแล้วก็คิดว่าไม่เก่งเลยอะแต่ว่าเราก็แก้ไขปัญหาโดยการค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆแล้วก็เก่งขึ้นนะคะนั่นคือการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการสื่อสารของโบส่วนในเรื่องสภาพอากาศเนี่ยก็ต้องให้ร่างกายต้องอดทนไปก่อนให้ร่างกายค่อยๆปรับไปเรื่อยๆเรื่องการกินก็กินได้ทุกอย่างยกเว้นสิ่งที่แพ้นั่นก็คือกุ้งนั่นเองซึ่งอาหารหลักๆของหางโจวนะคะก็คือกุ้งส่วนการเดินทางเนี่ยง่ายมากบุ๊มไม่เคยหลงเลยจริงๆนะเพราะว่าอยู่ไทยก็คือหลงให้สะบัดแต่พอมาอยู่จีนเนี่ยป้ายเป้ยการบอกทางชัดเจนแต่ว่าไม่รู้ทำไมพอรอบเนี้ยมาเรียนใช่ปะก็หลงเวลาไปไหนคนเดียวมันเป็นที่เราแล้วล่ะแต่ว่าการเดินทางไปฝึกงานเนี่ยมันไม่ยากไงโบก็เลยจำได้เพราะว่าโบต้องไปทุกวันเราก็ปรับตัวได้ง่ายในเรื่องของการเดินทางนะคะเรื่องของการทำงานเนี่ยแรกๆเราก็เขินอายพอหลังๆเนี่ยเดือนที่2เดือนที่3หัวหน้าเราไม่อยู่เราต้องลุยเดี่ยวคนเดียวเราต้องทำทุกอย่างรวมไปถึงงานของเขาด้วยอะไรเงี้ยเราก็กล้าตัดสินใจมากขึ้นกล้าทำเองมากขึ้นแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเก่งขึ้นคือเหมือนตอนแรกๆคนที่สอนงานเราที่เขาดุใช่ปะเราก็ทำให้เราเนี่ยไม่กล้าทำนู่นทำนี่เยอะแยะมากมายพอตอนเขาไม่อยู่เราก็ฟรีเลยค่ะเราก็ทำทุกอย่างทำสิ่งที่เขาทำในสิ่งที่เขาสอนค่อยๆปรับตัวไปเรื่อยๆจนเพื่อนๆรอบข้างเขาก็เห็นว่าจริงๆแล้วเราก็ทำได้แต่เราแค่ไม่กล้าทำเพราะว่าเรากลัวโดนดุนั่นเองแต่ว่าในที่สุดแล้วเราก็ผ่านมันมาได้นะคะทุกคนเรื่องแย่ๆเนี่ยก็เจอมาเยอะแยะมากมายจนแบบไม่อยากตื่นไปทำงานเลยต้องตื่นมาดูตารางงานว่ามีคนที่ใจดีกับเรามาไหมวันนี้เราก็จะอยากไปทำงานมากขึ้นส่วนวันนี้ถ้าคนดุมาเนี่ยเราก็จะต้องเตรียมใจต้องระวังให้มากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยคือมันก็จะกลัวไปหมดทุกคนนึกออกปะแล้วคนจีนเขาก็เสียงดังเขาก็ดุอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยกล้าทำนู่นนี่นั่นไปเยอะแต่ก็ผ่านมาได้นะคะในที่สุดแต่ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันความรู้สึกที่อยากกลับบ้านมันไม่มีเลยจริงๆทุกคนคือเราคิดถึงบ้านเราคิดถึงเพื่อนจนแบบร้องไห้ก็มีเราก็โทรหาแม่ทุกวันเลยแต่ก็ไม่มีวันไหนที่แบบอยากกลับบ้านอยากบินอยากกลับตอนเนี้ยไม่มีเลยไม่รู้สิคงแบบว่าอยากดูว่าตัวเองจะทำได้ถึงที่สุดตรงไหนหรือแบบไม่อยากยอมแพ้คือเราทำได้เราอยากทำให้ทุกคนเห็นแต่มันแค่ไม่มีใครเข้าใจเราเฉยๆว่าเราไม่ใช่คนจีนนะเราไม่ได้เก่งภาษาจีนเราไม่ได้ภาษาอังกฤษอีกเราไม่สามารถพูดหรือว่าเข้าใจอะไรหลายๆอย่างที่คุณสื่อสารกันหรือว่าสื่อสารกับเราเองเนี่ยได้ทั้งหมดแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ทำให้คนอื่นเห็นว่าเราทำได้จริงๆนะแล้วก่อนกลับเนี่ยเขาก็ให้เราทำงานต่อนะคะแต่ว่าเรายังติดที่มหาลัยอยู่แล้วก็ปัญหาของเรื่องวีซ่านู่นนี่นั่นเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์2ปีแล้วก็ไม่ได้มีใครช่วยที่จะทำวีซ่าให้ได้อะไรเงี้ยแล้วเหมือนตอนนั้นเราก็ยังมีแผลในเรื่องของเพื่อนคนอื่นๆที่ฝึกงานอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้ว่าจริงๆเราก็ไม่ได้ชอบทำโรงแรมในณตอนนั้นเราแค่ชอบภาษาจีนมากกว่านะคะมันก็ให้ประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างกับเรารู้ว่าจริงๆแล้วเราชอบอะไรจริงๆแล้วเราก็ทำมันได้นี่นะถึงมันจะยากขนาดไหนอะไรเงี้ยสรุปเลยสั้นๆระยะเวลาในการฝึกงาน6เดือนนะคะสิ่งที่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือคำศัพท์ภาษาจีนที่เกี่ยวกับการโรงแรมเรากลับมาไทยแล้วเราก็สามารถประทำงานฟรอนต์ทำงานโรงแรมในพาร์ทของภาษาจีนได้ตอนโบกลับมาเนี่ยโบก็ทำงานโรงแรมเป็นฟรอนต์ภาษาจีนค่ะของโรงแรมที่ไทยนั่นแหละแล้วก็ระดับ SSK ที่หลังจากที่เรากลับมาจากการฝึกงานก็ระดับ5ค่ะแต่ว่าประสบการณ์ที่ได้คือมากมายมหาศาลรู้สึกดีใจมากที่ตัวเองได้ตัดสินใจแล้วก็ไม่ยอมแพ้ที่จะพาตัวเองไปฝึกงานที่นู่นได้เรียนรู้การใช้ชีวิตอย่างจริงจังการใช้ชีวิตแท้จริงเป็นยังไงการอยู่คนเดียวเป็นยังไงในต่างเมืองการตัดสินใจ
ในด้านของการทำงานก็ดีหรือว่าในการใช้ชีวิตคนเดียวก็ดี ที่สำคัญคือเดินทางไปยังไงไม่ให้หลงต้องมีสติห้ามทิ้งสมองคือเรามีตัวคนเดียวแล้วไงปกติก็คือแบบเพื่อนนำทางเลยสุดท้ายแล้วพอเราได้มาใช้ชีวิตตัวคนเดียวจริงๆอะทำให้เรารู้ว่าเราก็ทำได้นะคะและที่สำคัญก็คือเราได้รู้ว่าการทำงานกับคนจีนมันเป็นยังไงทำให้เราเข้มแข็งขึ้นแล้วก็อดทนมากขึ้นจริงๆค่ะแล้วก็รู้สึกขอบคุณตัวเองขอบคุณครอบครัวขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็อาจารย์มีนะคะ อาจารย์ทุกๆคนที่คอยสนับสนุนจนเราได้ไปฝึกงานแล้วก็ได้ประสบการณ์ก้อนใหญ่ก้อนนี้ดีใจมากๆเลยค่ะวันนี้ก็เท่านี้ค่ะทุกคนใครที่อยากฟังเรื่องราวประสบการณ์การไปฝึกงานที่จีนของโบเนี่ยอยากรู้เรื่องไหนมีคำถามอะไรเนี่ยก็เม้นต์มาถามได้นะคะแล้วถ้าโบตอบได้หรือว่าถ้าโบเห็นเนี่ยโบก็จะมาตอบทำคลิปแบบนี้มาตอบอีกนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโบไปแล้วนะบ๊ายบาย